เปาครับวู้ดีใจไหมครับ ดีใจไหมครับโอ้ยขึ้นมาครับน้ำเยอะแล้วครับเขาเต้นอะไรกันอ่ะแค่นี้ก็พอใจแล้วอ่ะพี่ทำอะไรกันคะพี่เขาเต้นครับเต้นแบบนี้มันก็สนุกแล้วใช่น้องเล่นคนเดียวครับไม่มีใครเล่นกับน้องเลยครับ